ของสดเยอะจริงๆโหเยอะมากๆอู้อินทรีใหญ่ๆ200เท่านั้นนะคะนี่มันปลานกแก้วหรือเปล่าอันนี้ปลาอะไรปลานกแก้วจะโดนจับไหมมีปลานกแก้วด้วยค่ะเราอยู่กันที่ตลาด World Market ค่ะเป็นตลาดใหญ่มากๆอยู่ใกล้ๆสนามหลวง2นะคะมีทั้งของสดผักผลไม้เดี๋ยวเราไปหาอาหารทะเลสดกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเดินมาถึงโซนอาหารทะเลแล้วนะคะโอ้มีหลายร้านนะเดี๋ยวมาดูราคากันดีกว่าค่ะมีครบเลยนะคะกระพงตัวละ60 บาทก็มีอย่างปลาเก๋านี่โลเท่าไหร่คะ300เนาะกระพงอะใช่ไหมกระพงวะใหญ่มากกระพง250อินทรี300โอ้ของใหญ่มีนะคะเยอะแยะมากมายแล้วถ้าพวกนี้ค่ะนี่120นะคะ160เยอะไปหมดลิ้นมังกร180นะคะประจวด100เดียวเท่านั้นแล้วอันนี้ปลาโอน้ำดอกไม้100เดียวเลย100นะคะปลาโอปลาน้ำดอกไม้นะโอ้ปลาดาบก็มีค่ะปลาดาบขายยังไงปลาดาบนี่150ปลาจระเม็ดขาว140เท่านั้นนะปลาแดง100น้ำดอกไม้120อินทรีสดอินทรีโลเท่าไหร่คะ200เองเหรอโอ้อินทรีใหญ่ๆ200เท่านั้นนะคะทำไมถูกจังปลากระพงตัวละ100ก็มีไซส์ใหญ่หน่อยจะเป็น160นะคะกระพงใหญ่โลละ200เท่านั้นนะคะปลาตาเดียว140ร้านนี้ปลาสักตัวใหญ่มากโลอะไรคะ150เก๋า280นะคะเก๋าใหญ่อู้อินทรีใหญ่มากอินทรีโลเท่าไหร่อ่ะ270 450นะจาระเม็ดมีไซส์อันนี้300โอ้ของทะเลเยอะมากแล้วปลานี่ปลาอะไรนะปลาดุกหรือปลากดดุกทะเลโลเท่าไหร่นะโล200นะคะปลาที่นี่หลากหลายจริงๆมาเลือกซื้อได้ค่ะแบบปลากระพงเผาก็มีนะคะตัวละ120เท่านั้นแบบนอกน้ำแข็งก็ตัวละ140นะคะแซลมอนก็มีหัวแค่50 บาท50-80ก็ซื้อแซลมอนกินได้แล้วนะคะปลาน้ำจืดก็มีนะคะตลาดนี้ปลาดุกโลอะไรคะ70 บาทปลานิล80 บาทนะคะหอยแครงก็มีหอยใหญ่มากหอยไข่เนี่ยช่างใหญ่จังโลละ180นะคะหอยหวานมีให้เลือกหลากหลายไซส์หลายขนาดหลายร้านจริงๆนะคะก็มาเลือกกันได้เริ่มต้นแค่130 บาทก็ผัดได้แล้วสำหรับตลาดนี้จนถึงไซส์ใหญ่แบบนี้กุ้งลายเสือที่นี่โลละ550นะคะตัวใหญ่ๆขออนุญาตนะตัวใหญ่ๆนะคะโลละ550ของสดเยอะจริงๆกุ้งทั้งกุ้งเป็นกุ้งตายมีเลือกหลายร้านมากนี่ราคาวันนี้นะคะแต่ละวันราคาจะเปลี่ยนแปลงนะนี่กุ้งน็อกแค่โลละ200เลือกได้เลยมีกุ้งเป็นให้เลือกหลายไซส์หลายราคานะคะโอ้โหอันนี้ก็ใหญ่พี่ดีใหญ่480 400ก็มีนะคะมาเลือกกินได้ที่นี่นะคะมีบริการย่างฟรีด้วยนะคะปูเป็นนะคะมีให้เลือกหลายไซส์หลายราคานะตลาดนี้โหกุ้งก็สดปูก็สดปูน็อกโลละ
350นะคะปูดำมีเพียบเลยนะคะเป็น ทะเลเนื้อทะเลไก่ มีทั้งปูน็อกก็มีนะคะ320ก็มีนะแบบนี้โลละ650นะคะถ้าจัมโบ้ปูม้าจัมโบ้ก็มีนะคะ700และปูต่างๆนะปลาหมึกโลละ100ก็มีนะคะเอาไปย่างได้แมงกะพรุนโลละ120หอยหวานต่างๆ160นะคะสำหรับที่นี่มีปลาหมึกให้เลือกหลากหลายประเภทมากเลยนะหมึกไทยหมึกนอกมีให้เลือกเพียบหูร้านนี้ปลาหมึกครบมากรวมถึงปลาหมึกสายด้วยจานละ60 บาทนี่มันปลานกแก้วหรือเปล่าอันนี้ปลาอะไรปลานกแก้วจะโดนจับไหมฮะเฮ้ย นี่มันติดมาพี่ อ๋อมันติดอวนมาขายยังไง อันนี้โล180 บาท โล180เองเหรอเพิ่งเคยเจอพี่จะโดนจับไหมไม่โดนน้องโดนก่อนเฮ้ยอ๋อซื้อยกลังมาแล้วมันติดมา ใส่มาในลังด้วย โอ้ใส่มาในลังด้วยปลานกแก้วค่ะสวยมากเลยอ่ะ ปลานกแก้วเป็นปลาที่น่ารักสวยงามมากๆนะคะแล้วก็มีประโยชน์กับระบบนิเวศของทะเลไทยมากๆนะน้องช่วยฟื้นฟูปะการังที่ฟอกขาวได้อย่างรวดเร็วและการล่าและกินปลานกแก้วก็ผิดกฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าปลานกแก้วอยู่ในปะการังที่มีกฎหมายคุ้มครองค่ะขอให้ทุกคนกินปลาอย่างอื่นกันนะคะประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากมายค่ะไม่ต้องกินน้องปลานกแก้วก็ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและติดตามเราไปหาอะไรแปลกๆกันอีกรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ